นี่ 네, 저는 대한민국에서 왔습니다. ก็อาจารย์นะคะ คุณครูนะคะมาจากประเทศเกาหลีใต้นะคะทุกคน 먼저 여기 오신 분들 너무너무 잘 오셨습니다. ดังนั้นนะคะดีแล้วที่เด็กๆทุกคนนะคะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ปรบมือค่ะ 네. 성경 이야기가 우리 친구들에게 어려울 수 있지만 최대한 쉽게 설명드리겠습니다. ก็ในพระวจนะนะคะมันอาจจะมีเนื้อหาบางส่วนที่อาจจะยากสำหรับเด็กๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะอธิบายให้ฟังอย่างง่ายๆค่ะ 화면을 เดี๋ยว 보시겠습니다. จะดูที่หน้าจอนะคะ 성경 디모데전서 2장 4절 말씀인데요. เป็นพระวจนะนะคะในพระธรรมทิโมธีนะคะ1ทิโมธีนะคะบทที่2ข้อที่4ค่ะ 한번 같이 읽어볼 수 있을까요? ทุกคนลองอ่านพร้อมกันได้ไหมคะ3 2 1องค์ทรงประสงค์ให้ทุกคนได้รับความรอดและรู้ความจริง 여기까지. 자, 하나님은 모든 사람이 구원받기를 원하신대요. เขาบอกไว้ว่าพระเจ้าเนี่ยประสงค์ให้ทุกคนได้รับความรอด 더 쉬운 말로 표현하면 모든 사람이 천국 가기를 원하신대요. ก็คือถ้าแปลในอีกคำหนึ่งนะคะก็คือพระองค์เนี่ยประสงค์ให้ทุกคนได้ขึ้นสวรรค์นั่นเอง 하나님이 원하시기 때문에 여러분들을 초대한 거예요. คือเพราะว่าพระเจ้านะคะประสงค์พระองค์ก็เลยได้เชิญทุกคนมาค่ะ 그래서 성경을 잘 배우면 어떻게 천국 가는지를 알려주시는 거예요. และถ้าอย่างนั้นนะคะถ้าเราตั้งใจเรียนพระวจนะเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะบอกให้ว่าเราจะสามารถขึ้นสวรรค์ได้ยังไงค่ะ 자, 화면 보시겠습니다. 천국이 있습니다. ตรงนี้นะคะมีสวรรค์อยู่ค่ะ 천국은 하나님이 왕으로 계신 곳이에요. ที่สวรรค์นะคะเป็นแผ่นดินที่มีพระเจ้าเป็นกษัตริย์ค่ะ 천국은 길이 다 금으로 되어 있대요. ที่สวรรค์นะคะทางเดินเนี่ยทำจากทองคำทั้งสิ้นค่ะ 천국은 문이 있는데 아주 큰 진주 보석으로 되어 있어요. และสวรรค์นะคะมีประตูที่ใหญ่มากๆซึ่งทำมาจากไข่มุกค่ะ 여기가 문이고 여기가 진주 보석이에요. และผนังนะคะทำจากอัญมณี 그리고 천국은 그 문에 가장 아름다운 보석으로 꾸며져 있어요. ก็คือที่สวรรค์นะคะมีกำแพงที่ทำด้วยอัญมณีเนี่ยตั้งตระหง่าอยู่ค่ะ 천국은 영원한 즐거움만 있는 곳이에요. ก็ที่สวรรค์นะคะเป็นสถานที่ที่มีแต่ความสุขชั่วนิรันดร์ค่ะ 천국에 숙제가 있을까요, 없을까요? ทุกคนคิดว่าที่สวรรค์มีการบ้านไหมคะ มี 마이니? ไม่มีออกตา 천국에 숙제 없어요. ที่สวรรค์ไม่มีการบ้านค่ะ 공부 안 해도 돼요. ไม่ต้องเรียนก็ได้ 좋아요, 안 좋아요? ดีหรือไม่ดีคะช่วย 그래요. 천국은 하나님이 우리와 함께 하시며 기쁨과 즐거움만 항상 주시는 곳이에요. ค่ะสวรรค์นะคะเป็นสถานที่ที่พระเจ้าเนี่ยจะประทานความสุขนิรันดร์และความรื่นเริงให้กับเราเนี่ยชั่วนิรันดร์ค่ะ 이 성경에서는 천국을 어떻게 가는지를 가르쳐 주고 있어요. พระคัมภีร์เล่มนี้นะคะมีวิธีที่จะบอกให้เรารู้ว่าเราจะสามารถขึ้นสวรรค์ได้ยังไง 그러면 이 성경이 정말 믿을 만한 책인지를 우리가 먼저 알아야겠죠. ดังนั้นเราต้องพิสูจน์ก่อนว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เราเชื่อถือได้หรือไม่ 성경이 정말 하나님이 주신 말씀이 맞는지 우리는 확인해 볼 필요가 있어요. เราจำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ว่าในพระคัมภีร์เล่มนี้เป็นพระวจนะที่พระเจ้าเนี่ยเขียนขึ้นมาจริงหรือเปล่า 성경책 한번 본 적 있다. มีใครเคยอ่านพระคัมภีร์ไหมคะ ใครเคยอ่านพระคัมภีร์ไหมคะ 지금 성경책을 한번 본 친구보다 안 봤던 친구가 더 많은 것 같아요. ตอนนี้นะคะเหมือนจะมีเพื่อนที่ไม่เคยอ่านพระคัมภีร์เนี่ยมากกว่าเพื่อนที่เคยอ่านพระคัมภีร์อีก 그래서 성경에 어떤 내용이 있는지 오늘 소개해 줄 거예요. ดังนั้นนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายให้ฟังว่าในพระคัมภีร์เนี่ยเป็นเนื้อหาอย่างไรนั่นเอง 자, 한번 화면 볼게요. เดี๋ยวดูที่หน้าจอนะคะ 프라캄피? พระคัมภีร์ใช่ไหมคะ 프라캄피. 네, 성경책입니다. ก็คือพระคัมภีร์นั่นเอง 성경책은요, 전 세계에서 가장 많이 팔린 책이에요. พระคัมภีร์นะคะเป็นหนังสือที่มีคนอ่านและขายดีมากที่สุดในโลกค่ะ 성경책 다음으로 많이 팔린 책이 마오쩌둥 어록이란 책인데 차이가 엄청나죠.
ทุกคนครับคือตรงนี้นะคะเป็นลำดับเป็นอันดับนะคะของหนังสือที่ขายดีมากที่สุดในโลกแต่ทุกคนเห็นความแตกต่างไหมคะมันต่างกันมากเลยใช่ไหมคะ 자, 3등은 해리포터. อันดับ3แฮร์รี่พอตเตอร์ 읽어본 사람. ใครเคยอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์บ้าง 오, 좋아요. 재밌죠? สนุกใช่ไหมคะ 자, 2등, 3등보다 훨씬 더 많이 팔린 책이 성경입니다. พระคัมภีร์นะคะเป็นหนังสือที่ขายดีมากกว่าอันดับ2และอันดับ3นะคะคือ 무려, ความ 삼- ห่างเนี่ยห่างกันมากค่ะ 무려 39억 권. ก็คือขายได้สูงสุด 3,900 เล่มค่ะ 그래서 성경은 세계에서 가장 많이 팔리고 가장 많이 번역된 책이에요. ค่ะก็พระคัมภีร์นะคะเป็นหนังสือที่ถูกขายมากที่สุดถูกอ่านมากที่สุดและถูกแปลมากที่สุดค่ะ 못 믿을 것 같아서 신문 자료를 한번 보여드릴게요. เดี๋ยวจะเอาอะไรให้ทุกคนดูสักหนึ่งอย่างค่ะ 2024년도에 성경이 몇 개 언어로 번역됐냐면 3,872개 언어로 번역이 됐어요. ถ้าถามว่าในปี 2024 นะคะพระคัมภีร์เนี่ยมีการแปลไปกี่ภาษานะคะก็คือ 3,872 ภาษาทั่วโลกเลยทีเดียว 놀랍죠? น่าตกใจไหมคะ 전혀 안 놀라 보여요. แต่ว่า อาจน่าจะยังไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ 자, 그 2등은 몇 개 언어로 번역되었을까? ทุกคนคิดว่าอันดับที่2หนังสือเขาถูกแปลเป็นกี่ภาษาคะ 맞춰봐요. ลองเดาดูลองทายดู 100 ครับ แพ็ก 100. 아쉽지만 땡. ผิดค่ะ 3,500 ครับ ทอนูแบก 1,500 땡. ผิดค่ะซึมุง 20개? ซึมุง 땡. ผิด 100보다 좀 더 위로. มากกว่า100ค่ะแพโกชิป 150. 조금 더 위로. ขึ้นไปอีกค่ะ 151 ครับ แพโกชิปอีก 좀 더 많이. เริ่มขึ้นเยอะๆขึ้นเยอะกว่านี้ 210 ครับ 250 อีแบกชิป 210 누구? ใครตอบ210 누구 한 손 들어봐요. ลองยกมือค่ะ 가장 근접했어요. ก็ใกล้เคียงมากที่สุดค่ะ 이따가 선물 줄게요. เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะคะ 자, 2위가 240개 언어예요. อันดับที่2นะคะถูกแปลเป็น240ภาษาค่ะ 이 어떤 책인지 알아요? รู้จักหนังสือเล่มนี้ไหมคะเด็ก 피노키오. ๆพินอคคิโอใช่ไหมคะ 자, 3위가 2위가 미안해요. 자, 이것은 성경을 빼고 2위. 성경 빼고 2위 한 책이에요. ก็คืออันนี้นะคะเป็นหนังสืออันดับที่2ที่ 그래도 ยกเว้นพระคัมภีร์นะคะ 그래도 정답은 인정해 줄게요. 자, 1위는요. 382개로 번역되었어요. อันนี้นะคะอันดับที่1นะคะยกเว้นพระคัมภีร์นะมีการแปลไป382ภาษาก็คือ 어린 왕자. เจ้าชายน้อย 1위는 382개로 번역이 되었는데 그거보다 훨씬 더 많이 번역된 책이 바로 성경이에요. ค่ะ ก็อันดับที่ถูกแปลมากที่สุดอันดับ1คือเจ้าชายน้อยใช่ไหมคะถูกแปลไป382ภาษาแต่มีหนังสือที่ถูกแปลมากกว่า382ภาษาก็คือพระคัมภีร์ค่ะ 아까 제가 몇 개라고 말씀드렸죠? 성경은 เมื่อกี้บอกไว้ว่าพระคัมภีร์ถูกแปลเป็นกี่ภาษาคะ 3,872개. 3,872 ภาษาค่ะ 이젠 놀랍죠? น่าตกใจไหมคะ 아, 감사합니다. โอ้ 코쿤카? ขอบคุณค่ะ 자, 화면을 ดู 보겠습니다. ที่หน้าจอนะคะ 자, 성경의 저자는 누구인가? ใครเป็นผู้ที่เขียนพระคัมภีร์ขึ้นมา 하나님입니다. พระเจ้าค่ะ 자, 요한복음 1장 1절에 보면요. ถ้าเราดูในพระธรรมยอห์นบทที่1ข้อที่1นะคะ 여기 빨간색 보면 말씀이 곧 하나님이다라고 하셨어요. ดูในตัวหนังสือสีแดงเนี่ยจะมีบันทึกไว้ว่า พระวาทะทรงเป็นพระเจ้า 다시 한번 말씀은 곧 하나님이시다. อีกหนึ่งรอบนะคะ พระวาทะทรงเป็นพระเจ้า 무슨 뜻이냐면 쉽게 설명하면 바로 이렇습니다. ถ้าถามว่าแปลว่าอะไรนะคะ จะอธิบายง่ายๆก็คือพระคัมภีร์คือพระวจนะของพระเจ้านั่นเอง 같이 한번 읽어볼까요? ลองอ่านพร้อมกันนะคะ1 2 3พระคัมภีร์คือพระวจนะของพระเจ้า 성경은 하나님 말씀입니다. พระคัมภีร์นะคะคือพระวจนะของพระเจ้า
성경은 하나님께서 사람들에게 불러주시고 사람들이 받아 적었어요. พระคัมภีร์นะคะเป็นหนังสือที่พระเจ้าเนี่ยได้เรียกผู้คนหรือว่าเรียกมนุษย์นะคะมาเพื่อที่จะบันทึกพระวจนะของพระองค์ลงไปค่ะ 받아쓰기 학교에서 선생님이 불러주면 그대로 받아 적죠? ทุกคนเคยเขียนตามคำบอกไหมคะที่โรงเรียนคุณครูจะบอกให้เราเขียนตามคำที่คุณครูบอกใช่ไหมคะ 마찬가지로 하나님께서 불러주시고 사람들이 받아 적은 책이에요. เช่นเดียวกันค่ะพระคัมภีร์ก็คือหนังสือที่พระเจ้าเนี่ยทรงเรียกให้มนุษย์ไปเขียนตามคำที่พระองค์ตัดหรือว่าบอกนั่นเอง 화면을 보시면 ถ้าดูที่หน้าจอนะคะ 하나님께서 선지자에게 말씀을 불러주셨어요. พระเจ้านะคะได้ทรงเรียกผู้เผยพระวจนะมาเพื่อเขียนพระวจนะที่พระองค์ตัด 그리고 그 말씀을 적어서 모아둔 책이 바로 성경이에요. และเนื้อหาหรือว่าพระวจนะที่เขียนและเอามารวบรวมนะคะ เรียกว่าหนังสือพระคัมภีร์ค่ะ 그리고 이 성경이 이제 인쇄가 되어서 우리가 한 권의 책으로 보고 있는 거예요. และพระคัมภีร์เล่มนั้นนะคะ ในปัจจุบันนี้ก็มีการตีพิมพ์และออกมาเป็นหนังสือให้เราทุกคนได้อ่านกันค่ะ 성경은 엄청 오래된 책이에요. พระคัมภีร์นะคะเป็นหนังสือที่มีระยะเวลาที่ยาวนานและเก่าแก่ค่ะ 얼마나 오래됐을까? ทุกคนคิดว่าพระคัมภีร์มีอายุกี่ปีคะ 100년? 100 ปีหรือเปล่า 200년? 200 ปี 1000년? 1,000 ปี 2000년? 2,000 ปี 3000년? 3,000 ปี 정답은 3500년부터 기록이 되었어요. ค่ะ ก็พระวจนะนะคะหรือว่าพระคัมภีร์เนี่ยมีการเขียนมาตั้งแต่เมื่อ 3,500 ปีก่อนค่ะ 보시면요. 우리는 2025년도에 살아가고 있습니다. ปีนี้เป็นปี 2020 อะไรคะ 25 성경은 지금으로부터 3,500년 전부터 기록이 되었는데 예수님 태어나기 2,500년부터 기록이 된 거예요. ก็พระคัมภีร์นะคะเป็นหนังสือที่ถูกเขียนมาเมื่อ 3,500 ปีก่อนก็จริงนะคะ แต่ว่าก็เขียนก่อนที่พระเยซูจะประสูตินะคะถึง 1,500 ปี 그리고 예수님 오신 후에 100년 뒤까지 쓰여졌어요. และหลังจากที่พระเยซูประสูติอีก 100 ปีค่ะ 그래서 예수님 오시기 전 1,500년, 예수님 오신 후에 100년 더해서 1,600년간 쓰여진 책이에요. ค่ะก็เอามารวมกันนะคะ ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะมาประสูติและหลังที่พระองค์จะมาประสูตินั้น รวมกันนะคะเป็น 1,600 ปีค่ะ 그래서 기록된 시작은 바로 지금으로부터 3,500년 전부터 기록이 되었습니다. และระยะเวลาที่พระคัมภีร์มีอยู่นะคะ ก็คืออายุ 3,500 ปีก่อนนั่นเอง 자, 이렇게 오랫동안 기록된 성경이요. 지금까지 잘 보존되어 왔어요. ทุกคนคะพระคัมภีร์นะคะเป็นหนังสือที่ถูกเขียนมาในระยะเวลายาวนานก็จริงแต่ว่าปัจจุบันนี้เรายังสามารถอ่านได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องค่ะ 근데 이 성경에 놀라운 사실이 기록되어 있어요. และมีสิ่งที่น่าอัศจรรย์บันทึกไว้อยู่ในพระคัมภีร์ค่ะ 자, 한번 같이 읽어볼까요? เรามาอ่านกันพร้อมกันนะคะ 1 2 3 พระคัมภีร์คือจดหมายแห่งความรักที่พระเจ้าประทานให้ 성경은 하나님이 우리를 얼마나 사랑하시는지 알려주는 편지예요. ก็คือพระคัมภีร์นะคะเป็นหนังสือหรือว่าเป็นจดหมายแสดงความรักที่บอกว่าพระเจ้าเนี่ยทรงรักเรามากขนาดไหนค่ะ 그 성경을 잘 배우면 하나님 우리를 얼마나 사랑하는지 알 수 있어요. ถ้าหากว่าเราตั้งใจเรียนรู้พระคัมภีร์นะคะ เราจะสามารถรู้ได้ว่าพระเจ้าเนี่ยรักเรามากขนาดไหนค่ะ 그런데요, 선생님, 하나님이 보이지 않잖아요? 라는 질문을 하는 친구가 있어요. แต่เด็กๆบางคนอาจจะมีคำถามแบบนี้ใช่ไหมคะว่าแต่คุณครูคะพระเจ้าอ่ะเรามองไม่เห็นเราจะเชื่อได้ยังไงคะ 저는요, 보이지 않기 때문에 믿을 수 없어요. 라는 친구들이 있어요. บางคนอาจจะบอกว่าถ้าฉันมองไม่เห็นนะคะหนูไม่มีทางจะเชื่อแน่นอน 보이지 않는다고 정말 없을까요? ทุกคนคิดว่าถ้าเรามองไม่เห็นมันแปลว่าไม่มีอยู่จริงหรือเปล่าคะ 자, 이거 한번 볼게요. เดี๋ยวดูอันนี้นะคะ 이 고양이는 왜 이렇게 괴로워했죠? ทำไมแมวตัวนี้ถึงจะอ้วกคะ
파리 냄새 나요. 맞아요. 발냄새예요. ใช่กลิ่นเท้าค่ะ 발냄새는 보이지 않잖아요. แต่ว่ากลิ่นเท้าเรามองไม่เห็นใช่ไหมคะ 그런데 코로 그 냄새를 맡았기 때문에 발냄새가 있는 줄을 알 수 있는 거예요. แต่ว่าเราสามารถรู้ได้ว่ากลิ่นเท้านั้นมีอยู่จริงก็โดยการที่เราใช้จมูกในการดมกลิ่นใช่ไหมคะ เราถึงรู้ว่ามันมีกลิ่นเท้าอยู่ 이 세상에는요, 보이는 것들도 있지만요, 보이지 않는 것들도 존재해요. ทุกคนคะในโลกใบนี้นะคะมีสิ่งที่ทั้งที่เรามองเห็นและเรามองไม่เห็นอยู่ค่ะ 우리의 눈은 완전하지 않아서 너무 작은 것은 보이지 않아요. ตาของเรานะคะไม่สมบูรณ์แบบนะคะ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่มีขนาดเล็กมากๆได้ค่ะ 우리의 눈은 완전하지 않아서 너무 멀리 있는 것도 보이지 않아요. และตาของเรานะคะ เพราะว่ามันไม่สมบูรณ์แบบนะคะ เราไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ไกลๆตรงนู้นได้ค่ะ 한번 볼게요. เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ 자, 이 선은요, 꺾여 있는 선처럼 보이죠? ทุกคนคะเส้นตรงนี้เหมือนมันงออยู่ใช่ไหมคะ 어때요? 어때요? เป็นยังไงคะเด็ก 그래요? ๆ มันงอใช่ไหมคะ มันไม่ตรงใช่ไหมคะ 자, 그런데 제가 이 선들을 없애볼게요. 없애면요, แต่เดี๋ยวคุณครูจะเอาเส้นเหล่านี้ออกนะคะ 일단 직선이었어요. เป็นไงคะ เป็นเส้นตรงไหมคะ 처음에는 꺾인 선처럼 보였던 선들이 없애니까 직선이 되었어요. ค่ะ ก็ตอนแรกที่เราเห็นนะคะ ก็คือมันเป็นเส้นที่เหมือนจะงอนะคะ แต่พอเอาเส้นเหล่านั้นออกนะคะ มันเป็นเส้นตรงค่ะ 자, 다음 그림도 보면요. เดี๋ยว ค่ะ ดูรูปต่อไปนะคะ 이 안에 있는 동그라미, 원이 있고, 여기 안에 있는 원이 있어요. 이 원과 이 원의 크기가 같을까요? ทุกคนคิดว่าวงกลมที่อยู่ตรงกลางสองจุดนี้นะคะ ดูวงกลมที่อยู่ตรงกลางนะ อันแรกกับอันที่สองเนี่ย เหมือนหรือว่าต่างกันคะ ขนาดต่างกันเท่าไหร่ 뭐가 더 커 보여요? อันไหนใหญ่กว่ากันคะ ฝั่งขวามือ 그쵸. 그런데 여기 있는 원을 없애볼게요. แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาวงกลมรอบๆออกดูนะคะ 잘 봐야 ดู 돼요. ดีๆนะ 짠. เป็นไงคะ 달라요, 같아요? เหมือนหรือว่าต่างกันคะ เหมือนกันไหมคะ 그래도 못 믿는 친구들 있어요. แต่ว่าก็ยังมีเพื่อนบางคนที่อาจจะยังไม่เชื่อ 자, 당겨볼게요. เดี๋ยวเอาไปใกล้ๆกันดูค่ะ 같죠? เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ ขนาดเท่ากันเลยเนาะ 자, 이렇게 우리 눈은 완전하지 않아요. ก็อย่างที่บอกนะคะ ตาของเราเนี่ยไม่สมบูรณ์แบบค่ะ 자, 영상 한번 보여줄게요. เดี๋ยวเอาวิดีโอให้ดูสักหนึ่งวิดีโอนะคะ 같았어요. เหมือนกัน 이렇게 우리 눈은요, 완전하지 않아요. ค่ะ นี่นะคะเป็นหลักฐานว่าตาของเราเนี่ยไม่สมบูรณ์แบบค่ะ 그래서 모든 것을 다 볼 수 없어요. เพราะว่าเรานะคะไม่สามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ค่ะ
성경에도 하나님이 말씀하셨어요. ในพระคัมภีร์เองก็เช่นเดียวกันพระเจ้าได้ตรัสไว้ค่ะ 하나님께서는 보이는 것들과 보이지 않는 것들을 보이는 것들과 보이지 않는 것들을 만드셨다라고 하셨어요. พระองค์นะคะได้ตรัสว่ามีทั้งสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะที่ถูกสร้างขึ้นมาค่ะ 한번 같이 읽어볼까요? เราอ่านตรงนี้พร้อมกันนะคะ1 2 3พระเจ้าผู้มองไม่เห็นทรงสร้างสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็นด้วย 보이지 않는 하나님은요, 보이는 것도 만드시고 보이지 않는 것도 만드실 수 있는 분이었어요. พระเจ้าที่เรามองไม่เห็นพระองค์นะคะพระองค์ได้สร้างสิ่งที่เรามองเห็นและสิ่งที่เรามองไม่เห็นขึ้นมาค่ะ 꽃향기는요, 보이지 않아도 향기를 맡으면 알 수 있어요. กลิ่นของดอกไม้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นเนี่ย แต่ถ้าเราลองดมดูนะคะ เราก็จะรู้ได้ค่ะ 소리는요, 보이지 않아도 귀로 들으면 알 수가 있어요. และเสียงนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็น แต่ถ้าลองฟังดูเราก็จะรู้ได้ค่ะ 마찬가지로 하나님도 보이진 않지만 이 성경을 통해서 알 수가 있어요. เช่นเดียวกันค่ะ พระเจ้าที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านั้น ถ้าเราลองเรียนพระคัมภีร์ดูนะคะ เราก็จะรู้จักกับพระเจ้าได้ค่ะ 성경을 통해서 이렇게 보면 볼 수 있을까요? ทุกคนหรือว่าเรามองพระเจ้าแบบนี้หรือเปล่าคะ 아니죠. ไม่ใช่ใช่ไหมคะ 성경 말씀을 잘 배우면 하나님을 볼 수 있어요. การที่เราจะมองเห็นพระเจ้าได้ก็คือเราจะต้องตั้งใจเรียนพระคัมภีร์ค่ะ 그래서 우리가 하나님께서 이 세상의 모든 것을 창조하셨다는 사실을 확인해 봐야 돼요. ดังนั้นนะคะเราจะต้องมาพิสูจน์กันด้วยว่าจริงๆแล้วพระเจ้าคือผู้ที่ทรงสร้างจักรวาลโลกใบนี้ขึ้นมาจริงหรือเปล่า 그러면 정말 하나님 계신 것을 알 수가 있어요. และถ้าเราพิสูจน์ได้นะคะเราก็จะรู้ว่าพระเจ้ามีอยู่จริงค่ะ 우리가 하나님을 알 수 있도록 하나님이 창조하신 사실을 성경에 기록해 두었어요. คือถ้าเราจะรู้จักพระเจ้าได้นะคะเราจะรู้ได้จากสิ่งที่พระองค์ทรงบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ค่ะ 히브리서 3장 4절 말씀인데요. ตรงนี้นะคะเป็นพระธรรมฮิบรูบทที่3ข้อที่4ค่ะ 자, 짧으니까 같이 읽어볼까요? สั้นๆนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกัน1 2 3เพราะว่าบ้านทุกหลังต้องมีคนสร้าง แต่ผู้ที่สร้างสิ่งทั้งปวงคือพระเจ้า 집이 있으면요, 집을 만든 사람이 있어요. ทุกคนคะถ้ามีบ้านมันต้องมีคนสร้างบ้านถูกไหมไม่ถูกเหรอ 이 집은요, 누구 집이에요? อันนี้บ้านใครคะบ้านนก 새 집? ใช่จิบ 새 집은 누가 만들었어요? แล้วบ้านนกใครเป็นคนสร้างคะเตะนกค่ะ 이 집은 แล้วอันนี้ล่ะคะบ้านใคร 벌이 만들었죠. บ้านแตนใช่ไหมบ้านต่อบ้านแตน 벌집이니까 벌이 만들었어요. ก็คือบ้านต่อบ้านแตนเนี่ยเป็นคนแตนกับต่อเป็นคนทำขึ้นมา 자, 이 집은 누구 집일 것 같아요? แล้วอันนี้เหมือนจะเป็นบ้านใครคะ 사람? บ้านคน 알고 보니까 개집이었어요. แต่พอดูดีๆแล้วเป็นบ้านหมา 그 개집은 누가 만들었어요? แล้วบ้านหมาใครเป็นคนสร้างคะคน 개? หมาหรือเปล่า 사람. คนค่ะ คนสร้าง 자, 이 집도 아주 멋진 개집이에요. และอันนี้ก็คือเป็นบ้านหมาที่แบบหรูหรามากเลย 이 집도 아주 멋진 아니네. 이 집은 작은 개집이에요. ค่ะ อันนี้ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านที่ดูเท่นะคะ แต่ว่าก็เป็นบ้านหมาเหมือนกันค่ะ 누가 만들었다고요? ใครเป็นคนสร้างนะคะ คน 사람이 만들었어요. คนเป็นคนสร้างขึ้นมาค่ะ 우리 대한민국에 롯데타워라는 건물이 있어요. ตรงนี้นะคะ ที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ มีตึกที่มีชื่อว่าลอตเต้ทาวน์ค่ะ 높이가 555m. ความสูงนะคะ สูงถึง555เมตรค่ะ 층은 123층. สูง123ชั้นค่ะ 놀래게 들려서 미안해요. ขอโทษนะที่ทำให้ตกใจ 네. 방금 봤죠? เมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะ เมื่อกี้ได้มองที่หน้าจอไหมคะ 자, 이렇게 멋진 건물이 저절로 생긴다고 말할 수는 없어요. ก็เราไม่สามารถที่จะพูดได้เลยว่าตึกที่
หรูหรามากขนาดนี้มันจะเกิดขึ้นมาได้ด้วยตัวมันเองหรือว่าโดยธรรมชาตินะคะ 이 건물을 만들기 위해서 많은 사람들이 설계를 하고 그리고 많은 사람들이 함께 만들었어요. ก็ถ้าจะทำให้มันได้ตึกที่ดูดีและหรูหราขนาดนี้นะคะ มันจะต้องมีคนวางแบบก่อสร้างและก็ตกแต่งขึ้นมาค่ะ 이 건물이 저절로 되었다고 말할 수 있는 사람은 아무도 없을 거예요. ไม่มีใครพูดได้เลยว่าตึกนี้มันเกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติ 자, 이 영상을 한번 볼게요. เดี๋ยวดูวิดีโอนี้นะคะ 태풍이 불어요. 잘 봐봐요. อันนี้นะคะเป็นพายุนะคะ 집이 다 날아가요. บ้านเนี่ยบินไปแล้วลอยไปแล้ว 그 다음에 어떻게 되는지 봅시다. เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต่อไปนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น 이렇게 되는 확률은 0.000001%. ก็คือเหตุการณ์นี้มันจะสามารถเกิดขึ้นได้ใน 0.0000001% 어디? 방콕 보험. อันนี้คือประกันชีวิตกรุงเทพประกันภัยนั่นเอง 이런 일이 생길 수 있어요, 없어요? ทุกคนคะเหตุการณ์แบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้จริงไหมเอ่ย 없죠. ไม่ได้ใช่ไหมคะ 마찬가지로 우리가 사는 지구도요, 저절로 생길 수는 없는 거예요. เช่นเดียวกันนะคะจักรวาลหรือว่าโลกที่เราอาศัยอยู่นี้มันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นมาได้ด้วยตัวมันเอง หรือว่าเกิดโดยธรรมชาติ 집마다 만든 사람이 있듯이 지구도 만든 사람이 있다는 거예요. เช่นเดียวกับที่บ้านทุกหลังมีคนสร้างนะคะทุกคนที่สร้างสิ่งทั้งปวงเนี่ยก็คือมีแน่นอน 성경에는 누가 만들었는지 답을 알려줘요. ในพระคัมภีร์นะคะมีคำตอบออกมาแล้วว่าใครคือผู้ที่สร้างสิ่งทั้งปวง 정답을 보겠습니다. เดี๋ยวเราจะไปดูคำตอบกันค่ะ 창세기 1장 1절 말씀 같이 읽어볼까요? เราจะอ่านปฐมกาลบทที่1ข้อที่1พร้อมกันใน1 2 3ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน 하나님이 만드셨대요. บอกไว้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงสร้างค่ะ 태초에 맨 처음에 하나님께서 모든 것을 만드셨다라고 알려주고 계세요. ก็คือพระองค์นะคะกำลังตรัสบอกเราว่าในปฐมกาลหรือว่าในตอนเริ่มต้นเนี่ยพระองค์ได้ทรงเนรมิตสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาค่ะ 우연히 생긴 게 아니라 저절로 생긴 게 아니라 하나님이 다 만드셨다라는 거예요. คือไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นมาโดยตัวมันเองหรือว่าโดยบังเอิญนะคะ แต่ว่ามีผู้ที่สร้างขึ้นมาค่ะ 퀴즈를 내볼게요. เดี๋ยวจะมีควิซนะคะ 선물이 있어요. มีของขวัญด้วย 아까 선물 있다고 했는데 안 믿는 것 같아요. 선물 보여줄게요. เดี๋ยวกลัวว่าจะไม่เชื่อว่ามีของขวัญมาแจกเดี๋ยวคุณครูเอาของขวัญให้ดูก่อน 근데 조용히 잘 들어줄 수 있어요. รบกวนตั้งสมาธิและตั้งใจฟังเงียบๆนะคะ 대한민국에서 가져온 맛있는 젤리. ก็ เป็นเยลลี่ที่อร่อยที่สุดมาจากประเทศเกาหลีนั่นเอง 비행기 타고 쭉 건너왔어요. คือเยลลี่อันนี้ขึ้นเครื่องบินมาเลยนะเด็ก 아까 되게 맞춘 친구 이따가 줄 거예요. ๆ คือมันต้อง뭐라고요? 아까 맞춘 친구 이따가 줄 거예요. เดี๋ยวจะให้เพื่อนที่ตอบได้เมื่อสักครู่นะคะ ที่ตอบ210 자, 이번에도 맞춘 친구 줄게요. เดี๋ยวถ้าครั้งนี้นะเด็กๆฟังนะ ใครตอบครั้งนี้ได้เดี๋ยวคุณครูแจกให้ค่ะ 자, 화면을 보면 이 안에 무엇이 들어있을까요? ดูตรงนี้นะ ข้างในกล่อง ใครรู้บ้างว่ามีอะไรอยู่ข้างใน 맞출 수 있어요? มีกล่องอีกกล่องครับ 박스 안에 박스 있어요. 박스 안에 박스 있어요. 아니에요. ไม่ใช่ค่ะ 뭐가 있어요? 없어요. 없어요? 없어요? ไม่มีเหรอคะ 없어요? ไม่มี 없어요. 자, 이 안에 피자가 들어있어요. ข้างในมีพิซซ่า 제가 제일 좋아하는 피자예요. พิซซ่านะคะคุณครูชอบกินพิซซ่ามาก 친구들도 피자 좋아해요? ๆ มีใครชอบพิซซ่าไหมมีใครชอบพิซซ่าไหมคะ 자, 여러분들은 맞출 수가 없었어요. ทุกคนนะคะเดาไม่ถูกค่ะ 왜냐면은 만든 사람이 저기 때문에 저만 맞출 수 있었어요. เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคนที่ทำ PPT นี้ขึ้นมาก็คือคุณครู เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยรู้ค่ะ 그래도 한 문제 더 내볼까요? เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลองไปทายข้อต่อไปดีกว่า 자, 이번에는요.
태국 음식이에요. ครั้งนี้นะคะเป็นอาหารไทย ผัดไทยเดี๋ยวต้มย 똠양꿍, ำต้มยำกุ้ง 팟타이, ผัดไทย ส้มต 쌀국수 나오네. 샐러드. 쌀국수 나왔네. ำไม่มีก๋วยเตี๋ยวเลยเหรอ 쌀국수 없었어요? ก๋วยเตี๋ยวมีไหม 응, แกงเขียวหวาน กินเคอรี่ 있어요? กรีนคอรี่ 네, 국수 정답은 없어요. 쌀국수입니다. ก๋วยเตี๋ยวใครตอบก๋วยเตี๋ยว 응. ไม่มี 맞춘 사람 있어요? ไม่มี 없어? 자, 선생님이 만들었으니까 선생님은 안에 무엇이 있는지 얘기해 줄 수 있는 거예요. ก็คือก็คุณครูนะคะ รู้ได้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ย คืออะไรเพราะว่าคุณครูเป็นคนที่สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาค่ะ 마찬가지로요. 주목. 아, 원. 저 보세요. ทุกคนดูคุณครูนะคะ 마찬가지로 하나님께서 이 우주 지구를 만드셔서 이 안에 하나님이 어떻게 지구를 만드셨는지 적어놨어요. เช่นเดียวกันนะคะ กับที่พระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างโลกใบนี้ขึ้นมา พระเจ้าก็ทรงรู้ว่าโลกนี้มันถูกสร้างขึ้นมาอย่างไรนั่นเอง 화면을 볼게요. เดี๋ยวเราจะดูที่หน้าจอนะคะ 자, 질문을 해보겠습니다. มีคำถามออกมาค่ะ 지구가 떠 있다? โลกลอยอยู่ใช่หรือไม่ 여러분들은 지금 너무나도 당연히 알고 있는 내용이죠. แน่นอนว่าเนื้อหาตรงนี้ทุกคนเคยเรียนมาและรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ 자, 다음. 지구가 둥글다? แล้วโลกกลมไหมคะ โลกทรงกลมไหมคะ 맞아요. ถูกต้อง 지금은 ค่ะ 너무나도 당연해요. แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว 왜 당연하냐면 사람들이 지구 밖으로 나가서 찍었기 때문이에요. ถ้าถามว่าเรารู้ได้ยังไงใช่ไหมคะ ก็มีมนุษย์นะคะ ได้ออกไปยังอวกาศนะคะ และมองลงมาที่โลกก็เลยรู้ค่ะ 우주에 나간 지 얼마 되지 않았어요. คือการค้นพบว่าโลกกลมนะคะ ยังถูกค้นพบมาเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ 옛날 사람들은요, 지구가 둥글다고 생각하지 않았어요. ในสมัยก่อนนะคะ มนุษย์เราเนี่ยมนุษย์ในสมัยก่อนนะคะเขาไม่ได้คิดว่าโลกเราเป็นทรงกลมนะเด็ก 옛날 사람들은 배 타고 가다가 보면 떨어져 죽는 줄 ๆ 알았어요. ทุกคนคะคนสมัยก่อนนะคิดว่าโลกของเรานะมันมีขอบสิ้นสุดอยู่และถ้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะตกลงไปข้างล่างค่ะ 옛날 사람들은 별도 하늘에 떠 있는 줄을 생각하지 못했어요. และคนในสมัยก่อนนะคะ ก็คิดว่าโลกของเราเนี่ยมีดวงดาวแขวนอยู่บนท้องฟ้าค่ะ 지금은 당연하지만 옛날에는 알 수 없었던 사실이에요. คือแน่นอนว่าในปัจจุบันนี้เราก็รู้ความจริงอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในสมัยอดีตนั้นเขาไม่รู้ค่ะ 그런데 성경에는요, 3,500년 전에 지구가 둥글다라고 기록이 되어 있어요. แต่ว่าในพระคัมภีร์นะคะ เมื่อ 3,500 ปีก่อนนะคะ มีบันทึกไว้ว่าโลกของเราเนี่ยเป็นทรงกลม 확인해 볼까요? เรามาลองพิสูจน์กันไหมคะ 자, 이사야서 40장 22절인데요. อิสยาห์บทที่ 40 ข้อที่ 22 ค่ะ 빨간색에 보시면 지구가 둥글다라는 내용이 기록이 되어 있어요. ถ้าดูในตัวสีแดงนะคะ จะมีบอกไว้ว่าหลังคาโค้งของแผ่นดินโลก 영어 성경으로 봐도요. ดูในภาษาอังกฤษก็มีนะคะ 네, 서클 원이죠. 지구가 원이라고 이야기하고 있어요. circle แปลว่าวงกลมใช่ไหมคะ แปลว่ากลมใช่ไหมคะ 네. 이렇게 성경은 사람이 알 수 없을 때 먼저 지구가 둥글다라는 사실을 기록해 두었어요. ความจริงนี้นะคะ ตั้งแต่พระวจนะที่ถูกเขียนตั้งแต่ 3,500 ปีก่อนเนี่ย มนุษย์ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะ ถูกบันทึกไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนั่นเอง 지구는 둥글어요. โลกนะคะเป็นทรงกลมค่ะ 그리고 지구는 공간에 떠 있어요. และโลกลอยอยู่บนอากาศค่ะ 놀랍게도요, 지구가 공간에 떠 있다는 사실도요, 3,500년 전에 기록이 되어 있어요. และสิ่งที่น่าทึ่งมากกว่านั้นก็คือ พระคัมภีร์รู้ว่าโลกเนี่ยลอยอยู่บนอากาศ หรือว่าถูกแขวนไว้บนอากาศ เป็นพระวจนะเมื่อ 3,500 ปีก่อนค่ะ 이것도 한번 볼까요? ทุกคนลองดูตรงนี้นะคะ 여기 빨간색부터 보시면 땅을 공간에 사셨다라고 말씀하셨어요. ถ้าดูที่ตัวหนังสือสีแดงนะคะ บอกไว้ว่าแขวนโลกไว้เหนือที่ว่างเปล่า 이거 땅 맞죠? ใช่เลยใช่ไหมคะ 음. โลกใช่ไหมคะตรงนี้ 땅을 공간에 달았다. โลกถูกแขวนไว้เหนือที่ว่างเปล่า 영어 성경에 보면은 hangs on nothing, 아무것도 없는 것에 걸어두었다라고 하신 거예요. ในภาษาอังกฤษนะคะ มีบอกไว้ว่า hang on nothing นะคะ ก็คือถูกแขวนไว้บนที่ว่างเปล่า ซึ่งไม่มีอะไรเลยนี่นเอง 무려 3,500년 전에 하신 말씀이에요. ก็คือแน่นอนว่านี่คือพระวจนะที่ถูกเขียนไว้เมื่อ 3,500 ปีก่อนค่ะ
하나님이 지구를 만드셨으니 지구가 둥근 것도 아시고 지구가 공간에 떠 있는 것도 아셨던 거예요. ก็คือเพราะว่าพระเจ้านะคะเป็นผู้ที่สร้างโลกใบนี้ขึ้นมาพระองค์ก็ทรงรู้ว่าโลกใบนี้ถูกแขวนไว้บนที่ว่างเปล่าหรือในอากาศนะคะและโลกของเราเป็นทรงกลม 그래서 3,500년 전에 기록하시고 그리고 우리는 요즘 우리 시대에 알게 된 거예요. ค่ะการที่โลกกลมนะคะมีบันทึกไว้ในพระคัมภีร์เมื่อ 3,500 ปีก่อน แต่ว่าเราเพิ่งรู้ว่าโลกกลมเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองค่ะ 사람이 지구 밖에 처음 나간 게요. 1957년도예요. ปีแรกที่มนุษย์เรารู้ว่าโลกกลมนะคะก็คือในปี 1957 ที่มนุษย์เราออกไปยังนอกโลกหรือออกไปยังอวกาศนั่นเอง 하지만 성경에는 이미 아주 오래전에 기록해 두었다라는 놀라운 사실입니다. แต่ว่าความจริงที่น่าทึ่งก็คือพระคัมภีร์เนี่ยรู้นะคะและบันทึกไว้ตั้งแต่เมื่อ 3,500 ปีก่อน 하나만 더 보여주고 쉴게요. เดี๋ยวจะเอาสิ่งที่ง่ายๆให้ดูอีกหนึ่งอย่างค่ะ 이번에도 놀라운 사실이 성경에 기록되어 있어요. ครั้งนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่น่าทึ่งที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ค่ะ 자, 말씀을 보시면 지면은 식물을 내놓지 않은 불로 뒤집는 것 같고 ถ้าเราดูในพระวจนะตรงนี้นะคะมีบอกไว้ว่า แผ่นดินนั้นมีอากาศมีอาหารออกมาแต่ข้างใต้ก็สับสนอย่างถูกไฟไหม้ 불, ไฟ 땅속이 ใต้ดิน 불로 되어 있대요. มีไฟอยู่ค่ะ 수박 속은 어떤 색깔이죠? ทุกคนคะในแตงโมสีอะไรเอ่ย 어떻게 알았어요? รู้ได้ยังไง 잘라봤으니까 เพ 알았죠. ราะว่าเคยผ่าดูใช่ไหมคะ 그럼 지구 속은요, 잘라볼 수가 없잖아요. แต่ว่าเราไม่สามารถผ่าโลกดูได้ใช่ไหมเด็ก 그런데 과학이 발달하니까 들어가 보지 않아도 지구 속을 촬영할 수 있게 되었어요. ๆ แต่ว่าในทางวิทยาศาสตร์นะคะมีการค้นคว้าและค้นพบข้างในของโลกค่ะ 지구 속을 어떻게 알까요? ข้างในของโลกเป็นอย่างไรนะ 지진파 촬영을 통해서 알 수 있다라는 뜻이에요. ก็คือมีการตรวจสอบโดยคลื่นแผ่นดินไหวค่ะ 1930년도에 외핵을 발견했어요. ในปี 1930 นะคะได้ค้นพบชั้นเมทัลหรือว่าชั้นด้านในของโลกค่ะ เนื้อโลกนั่นเอง 그리고 1936년도에 내핵을 발견했고요. และในปี ขออภัยค่ะเมื่อสักครู่นะคะเป็นแกนนอกนะคะ และในปี 1936 นะคะมีการค้นพบแกนในของโลกค่ะ 사람들은 지구를 쪼개보지 않아도 지구 속이 불로 되어 있다는 것을 발견한 거예요. มนุษย์เรานะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ผ่าดูข้างในแกนโลกนะคะ แต่เรารู้ได้ว่าในแกนโลกเนี่ยมีไฟอยู่นั่นเอง 이렇게 지구 속은 불로 되어 있어요. ใต้ดินนะคะใต้แกนโลกเนี่ยมีไฟลุกโชนอยู่แบบนี้ค่ะ 성경은 3,500년 전에 지구 속이 불로 되어 있다라고 이미 말씀하고 계세요. ก็พระวจนะเมื่อ 3,500 ปีก่อนนะคะได้มีบันทึกเกี่ยวกับไฟที่ถูกลุกโชนอย่างสับสนอยู่ใต้แผ่นดินโลกนั่นเองค่ะใต้ดินนั่นเองค่ะ 그래서 사람들이 안 거는 1936년도인데 성경은 이미 3,500년 전에 그 사실을 이야기하고 있다라는 거예요. ก็คือกำลังจะบอกว่ามนุษย์เรานะคะมีการค้นพบหรือว่าค้นคว้าเนี่ยในปี 1936 แต่พระคัมภีร์นะคะมีการบันทึกไว้ตั้งแต่เมื่อ 3,500 ปีก่อนค่ะ 사람이 있을 수 있는 책이에요? ทุกคนคิดว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่มนุษย์เขียนขึ้นมาหรือเปล่าคะ 아니에요. ไม่ใช่ค่ะ 너무나도 많이 알려주고 싶은 것들이 있어요. คือมีหลายสิ่งเลยที่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ค่ะ 이런 식으로 하나님이 알려준 내용들이 너무 많거든요. ก็คือมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่พระเจ้าเนี่ยทรงอยากบอกให้เรารู้ค่ะ 오늘은 시간상 이 정도만 알려줄 건데요. 잠깐 쉬었다가 이 뒤에는요 다른 내용들로 함께 하도록 하겠습니다. ค่ะก็ในชั่วโมงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนนะคะ และหลังจากที่เราพักกันเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันต่อนั่นเอง